เตียวเอ็กเลียวหัวนี่ทหารเก่าคุมฐานไปตั้งอยู่ณสะพานอินเป็งเกียวอย่าให้ข้าศึกล่วงเข้ามาได้อันหนึ่งจงให้ฐานถือหนังสือไปเมืองกางตังให้เร่งยกมาช่วยเกียงอุยมีหนังสือขึ้นไปยังเสฉวนอย่างนี้ให้ทหารถือหนังสือนี้ไปให้แก่ขุนนางณเมืองเสฉวนทีนี้เราเข้าไปดูภายในเสฉวนฝ่ายพระเจ้าเราเซียนนะก็มีความรักใคร่สนิทสนมหุยโหขันทียิ่งนักพากันเสพสุราทุกวันมิได้ขาดไม่นำพาที่จะออกว่าราชการครั้นขุนนางผู้ใหญ่เอาหนังสือเกียงอุยซึ่งบอกมานั้นก็ไปกราบทูลพระเจ้าเราเซียนก็เรียกหุยโหมาปรึกษาว่าบัดนี้เกียงอุยบอกว่าข้าศึกเมืองวุยกกยกกองทัพมาเกียงอุยจะให้เราจัดแจงทหารไปรักษาด่านทางอย่างเนี้ยท่านเห็นประการใดหุยโหเจ้าขันทีก็จริงว่าซึ่งเกียงอุยบอกข่าวราชการมาทั้งนี้นะก็ด้วยคิดจะเอาความชอบใส่ตัวหาเป็นความจริงแต่ประการใดไม่ขอพระองค์อย่าทรงพระวิตกเลยข้าพเจ้ารู้จักยายเท้าคนหนึ่งนี่ยายเท้าคำว่ายายเท้าออเท้านี่เรานี่คือพวกทรงเจ้าเข้าผีข้าพเจ้ารู้จักยายเท้าคนหนึ่งชื่อสูโปทรงเจ้าเข้าผีแล้วรู้แน่นะข้าพเจ้าจะไปหามาลงดูถ้าเท็จจริงประการใดก็จะได้รู้แน่นี่คือต้องการรู้ข่าวศึกข่าวทัพว่าจะจริงไม่จริงประการใดนี่เขาใช้วิธีนี้คือเอาคนมาเข้าทรงดูว่างั้นพระเจ้าเราเซียนได้ฟังหุยโหผู้ใกล้ชิดกราบทูลบอกกล่าวนี้ก็ดีใจก็ให้หุยโหไปรับออเท้ายายเท้าเนี่ยเข้ามาในวังทีเดียวละพระเจ้าเราเซียนเห็นยายเท้าก็มาถึงก็เสด็จออกมาจุดธูปเทียนคำนับยายเท้าก็รับเครื่องสังเวยแล้วก็สยายผมรำเพลงกระบี่ต่างๆตามวิสัยที่เคยทำมาแต่ก่อนละคือเคยทำประการใดอย่างไรก็ทำสำแดงให้ดูละครั้นอารักษ์ลงแล้วก็บอกแก่พระเจ้าเราเสี้ยนทีเดียวคืออารักษ์คือเป็นอวเทพยดาอารักษ์ประทับทรงเขาแล้วละเขาก็จึงบอกทีเดียวว่าเราเป็นพระเสื้อเมืองท่านให้เชิญเรามานี้มีธุระประการใดพระเจ้าเราเสียงก็จึงว่าบัดนี้มีหนังสือบอกมาว่าข้าศึกยกมาจะตีเมืองเรานั้นจะจริงหรือไม่จริงประการใดนี่ยายเท้านั่นก็จึงบอกว่าซึ่งข้าศึกยกมาเนี่ยหาจริงไม่ท่านอย่าคิดวิตกเลยอันบ้านเมืองเรานี้มีแต่จะอยู่เย็นเป็นสุขหาเป็นอันตรายประการใดไม่นานไปเมืองวีกกจะมานบนอกแก่ท่านเองว่าดังนั้นแล้วเรียกว่าคนทรงเถอะก็ล้มผางเป็นอันว่าเทพยดาอารักษ์ออกจากตัวแล้วนี่ตอบคำถามเสร็จก็ล้มผางไปเลยพระเจ้าเราเซียนได้ยินยายเท้าว่ากล่าวดังนั้นก็ดีใจก็จึงพระราชทานเสื้อผ้าให้ตามสมควรซึ่งมีหนังสือบอกเข้ามาจากเกียงอุยแม่ทัพคนสำคัญของแผ่นดินพระองค์เองแหละแต่พระองค์ก็มิได้เชื่อฟังมิได้คิดการใดๆอย่างไรสืบไปเลยเชื่อฟังออเท้าบ้านเมืองเป็นสุขสนุกสเบยไม่ต้องกระทำการใดๆเลยต่อไปวีกกจะมันนบนอบเองด้วย
ก็ชวนแต่เจ้าวีโฮเสพสุราเคล้าแต่นารีทุกวันมิได้ขาดตั้งแต่เกียงอุยมีใบบอกเข้ามาเช่นนั้นแล้วก็ส่งรายงานเข้ามาเนืองๆละส่งรายงานเข้ามาตลอดเวลาแต่เจ้าวีโฮขันทีรับหนังสือนั้นแล้วก็ปิดความเสียมิได้กราบทูลให้พระเจ้าเราเซียนได้ทรงทราบแต่อย่างใดเลยเราพอมองเห็นทางเสฉวนแล้วว่าเป็นอย่างไรพอมองเห็นกันละทีนี้กล่าวข้างฝ่ายเข้าหนีเชื้อสายเข้าทูอาสาเป็นกองหน้าคุมฐานเป็นทัพหน้าจงโวยก็รีบยกมาถึงด่านเมืองลำเต็งแต่ไม่ใช่ยกเข้ามาง่ายๆนะต้องทำทางมาโดยตลอดด้วยมาถึงเมืองลำเต็งแล้วก็แจ้งแก่ทหารในบังคับบัญชาของตนทั้งปวงว่าจงเร่งเข้าตีด่านนี้ให้ได้อันเมืองฮันตงก็จะได้โดยง่ายทหารทั้งปวงดีนเขาหนีว่าดังนั้นก็โห่ร้องเข้าตีด่านลำเต็งฝ่ายว่าหล่อซุนครั้นรู้ว่ากองทัพเมืองวีกกยกมาแล้วก็เร่งกะเกณฑ์ทหารถือเกาทันไปตั้งซุ่มอยู่ริมปกเกี่ยวที่หน้าด่านครั้นเขาหนียกฐานร่วงเข้ามาตีพวกฐานกองซุ่มอยู่เนี่ยก็จุดประทัดสัญญาณขึ้นแล้วก็ยกระนาบออกรบเอาเกาทันระดมยิงไปเป็นสามารถทหารเขาหนีไม่ทันรู้ตัวโดนเกาทันรุมยิงกระหน่ำนั้นก็เสียทีแตกกระจายกลับไปหาทัพหลวงแจ้งเนื้อความแก่จงหวยทุกประการจงหวยได้ฟังนั้นก็คิดสงสัยก็พาฐาน100รีบเข้าไปดูฝ่ายฐานชาวด่านเห็นม้าควบดาหน้ากันตรงเข้ามานั้นก็ยิงเกาทันกระหน่ำออกไปจงโหยและฐานทั้งปวงมิอาจจะต้านทานได้ก็ชักมาถอยกลับออกมาล่อซุนอยู่ในด่านผู้รักษาด่านเห็นได้ทีดังนั้นก็ขับฐานไล่มาถึงตีนสะพานปลายด่านฝ่ายซุนไคซึ่งเป็นฐานของจงโหยเห็นชาวด่านไล่รุกจงโหยมาดังนั้นซุนไคน่ะก็หลีกเข้ายืนแอบอยู่ริมพางได้ทีก็ยิงเกาทันไปถูกล่อซุนผู้รักษาด่านตกจากหลังมาตายทหารชาวด่านเห็นตัวนายถึงได้ความตายนั้นก็ตกใจต่างคนต่างก็แตกเตลิดจงโหยก็ฝ่ายกลับเป็นฝ่ายไล่เข้าไปบ้างละทหารกองหลังหนุนเข้ามาอีกก็พร้อมกันไล่กระหน่ำตีเข้าไปตีเอาด่านลำเต็งได้สำเร็จจงโหยตีด่านลำเต็งได้สำเร็จจงโหยนั้นครั้นตีด่านได้เรียบร้อยก็เข้าไปตั้งอยู่ในด่านนายทัพนายกองทั้งปวงมาถึงแล้วจงโหยก็จึงว่าแกเขาหนีว่ะตัวอาสาเราเป็นกองหน้าแล้วมาทำการให้เสียทีแกฆ่าศึกดังนี้นี่หากด้วยว่าได้ซุนไคแก้ไขไว้เราจึงไม่เป็นอันตรายโทษตัวครั้งนี้ถึงตายและจงโหยก็สั่งให้ทหารเอาตัวเขาหนีไปตัดศีรษะเสียทหารทั้งปวงในที่นั้นก็จึงว่าอันเขาทูผู้เป็นบิดาเขาหนีแต่ก่อนมาก็ได้ทำความชอบแก่แผ่นดินวีกกไว้มากอยู่ซึ่งท่านใช้ฆ่าเขาหนีเสียด้วยความผิดครั้งนี้ก็สมควรอยู่แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงนี้จะขอโทษไว้สักครั้งหนึ่งก่อนจงโหยก็จึงว่าซึ่งท่านทั้งปวงจะขอโทษเขาหนีผู้กระทำผิดไว้นั้นมิได้ด้วยอาญาสิทธิ์จะเสียไปทหารทั้งปวงผู้จะกระทำสงครามไปข้างหน้าจะเอาเยี่ยงอย่างกันได้นี่จงโหย
จำเป็นต้องกระทำการครั้งนี้ให้เด็ดขาดก็จึงสั่งให้เอาตัวเขาหนีไปตัดศีรษะเสียบไว้นี่เขาหนีแม่ทัพหน้าผู้มาพลาดพลั้งตนเองก็ต้องสังเวยอาญาสิทธิ์ไปและจงโหยก็จึงให้เอาตัวซุนไคมาแล้วก็กล่าวว่าอันความชอบของท่านครั้งนี้มากนักคือซุนไคเป็นผู้สามารถฆ่าล่อซุนนายด่านนั้นตายได้นี่ก็เป็นความชอบมากละก็จึงให้ม้าและเกราะแก่ซุนไคปูนบำเหน็จฝีมือนี่จงโหยความจริงก็กระทำถูกต้องผู้ใดผิดก็โทษตามผิดผู้ใดกระทำความชอบก็บำเหน็จตามความชอบละและจงโหยก็ให้ลิจวนคุมทหารกองหนึ่งยกไปตีเมืองก๊กเสียแล้วก็ให้ซุนไคเนี่ยเรียกว่าขุนทหารได้รับบำเหน็จใหม่ๆเนี่ยไปตีเมืองฮันเสียส่วนตัวจงโหยนั้นยกฐานทั้งปวงพุ่งไปยังด่านแฮเดินกวนฝ่ายหูเหยียมซึ่งเป็นนายด่านแฮเด้งกวนครั้นรู้ข่าวว่ามีกองทัพวิกกยกมาก็ปรึกษาเจียวสีว่าครั้งนี้เราจะคิดอ่านทำการต่อสู้กับข้าศึกอย่างไรจึงจะดีเจียวสีก็จึงว่ากองทัพเมืองวิกกมาครั้งนี้เป็นทัพใหญ่ซึ่งจะออกต่อรบด้วยเขานั้นเห็นจะไม่ได้ก็จงตั้งมั่นรักษาตัวเราอยู่แต่ในค่ายเถอะนี่วิธีการรบก็มีอย่างเนี้ยหูเหยียมก็จึงว่าซึ่งท่านจะตั้งมั่นอยู่ในด่านข้าศึกจะมีรุกรานไปเตียเมืองฮันเสียและเมืองก๊กเสียสองหัวเมืองนี้ไว้หรือซึ่งท่านคิดดังนี้เราหาเห็นด้วยไหมเจียวสีได้ฟังอย่างนั้นเขาเรียกตัวมาปรึกษาตัวก็ให้คำปรึกษาให้ความคิดไปแล้วแต่เขาไม่เห็นด้วยตัวเพราะเขาเป็นนายด่านเขาจะอย่างนั้นนะเจียวสีก็นิ่งไปไม่ได้ตอบคำมันก็ถูกแล้วขณะเมื่อหูเหยียมกับเจียวสีพูดกันอยู่นั้นทหารกองตระเวนก็เข้ามารายงานว่าบัดนี้กองทัพเมืองวีกกตีเข้ามาถึงริมด่านแล้วหูเหยียมได้ยินก็ตกใจก็พาเจียวสีขึ้นไปดูบนหอรบเห็นจงโหยแม่ทัพวีกกขี่ม้ายืนเอาแส้ม้าชี้เข้ามาแล้วก็ร้องว่าให้ชาวด่านเร่งออกมาอยู่ด้วยเราเถิดเราจะเรียงไว้เป็นทหารปูนบำเหน็จให้จงมากแต่ถ้าขัดแข็งนี้ออกมาเราตีด่านได้แล้วจะตัดศีรษะชาวด่านทั้งปวงเสียหูเหยียมนายด่านก็มีความโกรธนะสั่งให้เจียวสีอยู่ในด่านเนี่ยตัวหูเหยียมคุมทหาร3,000โห่ร้องเข้าโจมตีกองทัพจงโหยฝ่ายจงโหยครั้นเห็นชาวด่านยกออกมาดังนั้นค่อยฐานน้ำพวงเรียงรายกันเป็นกองแล้วก็แกล้งทำเป็นเข้าสู้แล้วก็ทำเป็นหนีนี่หูเหยียมเห็นนั้นก็ได้ใจดีใจเร่งยกฐานตีออกมาจงโหยลบรอหูเหยียมออกมาเช่นนั้นได้เห็นได้ทีแล้วก็โบกธงให้ฐานเข้าตีกระหน่ำพร้อมกันหูเหยียมจำนวนฐาน 3,000 เท่านั้นมิอาจจะสู้ได้ก็แตกหนีกลับเข้าไปในด่านฝ่ายเจี้ยวสีเห็นหูเหยียมแตกหนีกลับเข้ามาดังนั้นน่ะก็สั่งให้ปิดประตูด่านซะเลยแล้วก็ร้องว่าแกหูเหยียมออกไปทีละว่าบัดนี้เราเข้าแก่ข้าศึกแล้วท่านจะได้กลับเข้ามาอยู่ในด่านกับเราเลยเจียวสีก็คิดทำนองว่าจะสู้ไปก็ไม่มีความสามารถจะชนะข้าศึกได้ก็จะยอมแพ้แหละ
หูเหยียมเห็นเจียวสีปิดประตูด่านไม่ยอมให้ตนกลับเข้าไปในด่านแล้วร้องมาดังนั้นว่าจะยอมเข้ากับข้าศึกก็โกรธก็ร้องด่าเขาไปจนว่าไอ้ขบฏไม่คิดถึงคุณเจ้าแผ่นดินเลยคนเช่นมึงนี้หาเป็นชาติทหารไม่ว่าแล้วหูเหยียมก็พาทหารเข้าสู้กับจงโหยอีกครั้นเห็นทหารอิดโรยยิ่งนักก็ทอดใจใหญ่แล้วก็จริงว่าเมื่อเรามีชีวิตอยู่ก็ได้เป็นข้าพระเจ้าเราเสียนถ้าเราหาชีวิตไม่แล้วก็จะขอเป็นผีอยู่ในพระเจ้าเราเสียนนี่แหละหูเหยียมว่านั้นก็เอาทวนแทงตัวเองถึงแก่ความตายทหารทั้งปวงที่มาด้วยเห็นดังนั้นตัวนายชิงฆ่าตัวตายไปแล้วเช่นนี้ต่างก็พากันแตกหนีไปสิ้นคือสิ้นกำลังใจจะสู้รบกันต่อไปจงโหยก็แปลว่าได้ด่านแห่บังกวนโดยไม่สู้ยากนะเจียวสีซึ่งอยู่ในด่านน่ะก็เปิดประตูด่านออกมานบนอบอยู่ด้วยจงโหยก็ให้เสื้อผ้าตามสมควรแล้วก็หยุดพักฐานอยู่ในด่านแห่เบงกวนครั้นเวลาดึกได้ยินเสียงอื้ออึงมาทีเดียวก็ตกใจกันทั้งกองทัพแหละจงโหยเห็นฐานตกใจดังนั้นก็ออกมาดูแลดูไปข้างทิศเหนือแล้วก็แลดูไปข้างทิศใต้แต่ก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีอะไรเป็นอะไรแต่เสียงนั้นอึกกระทึกทีเดียวจงโหยนั้นคิดสงสัยยิ่งนักครั้นเวลาเช้าจงโหยก็ขี่ม้าพาฐาน100เที่ยวไปดูจนถึงชายเขาข้างทิศใต้แห่งหนึ่งแลไปบนเนินเขานั้นเห็นผงคลีขึ้นตลบดังหนึ่งว่าทหารมาตั้งอยู่ณที่นั้นจงโหยก็เรียกหานายบ้านซึ่งอยู่ที่ชายเขามาสอบถามว่าตำบลนี้ชื่อไรเนี่ยนายบ้านก็บอกว่านี่แหละเขาเต็งกุลสารนี่เขาเต็งกุลสารแห่หัวเอียนยกกองทัพมาครั้งนั้นก็มาตายณที่นี้นี่แห่หัวเอียนขุนพลคนสำคัญ1 ใน 2ของโจโฉไงแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนนี่ขุนพลร่วมแส่นายบ้านบอกกล่าวแกจงโหยเช่นนี้แห่หัวเอียนยกทัพมาครั้งนั้นก็ตายในที่นี้จงโหยได้ยินนั้นก็พาฐานกลับมาครั้นมาถึงกลางทางก็บังเกิดเป็นพายุใหญ่มืดครึ้มมาทีเดียวจงโหยก็ตกใจเร่งชักม้าหนีมาครั้นเหลียวไปดูข้างหลังเห็นเป็นทหารไล่ติดตามมาเป็นอันมากจงโหยและฐานภูมิมีความคลั่งครามยิ่งนักเร่งหนีกลับมาจนถึงด่านแห่เบงกวนจงโหยก็สายตรวจตราดูฐานภูมิที่ไปด้วยกันน่ะกลับมาครบครันกันอยู่หรือไม่เมื่อตรวจดูแล้วก็ครบจำนวนหามีผู้ใดใครเป็นอันตรายแต่ประการใดอย่างไรไม่ทหารทั้งปวงก็บอกแก่จงโหยว่าซึ่งทหารที่ไล่ติดตามเมื่อตะกี้เนี้ยมาดินก็มีนี่คือเดินมาก็มีเหาะมาก็มีมิรู้ที่จะนับประมาณได้ครั้นติดตามมาทันแล้วทหารเรานั้นก็หายไปหาได้ทำอันตรายแก่ข้าพเจ้าทั้งปวงแต่ประการใดอย่างไรไม่นี่อัศจรรย์ทีเดียวจงโหยก็สงสัยนะครับก็จึงเรียกเจียวสีนายด่านคนที่ยอมสามิภักดิ์เนี่ยมาสอบถามทีเดียวว่าที่เขาเต็งกุลสารเนี่ยมีอะไรจะมีสารเทพารักษ์อะไรประการใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ยังไงบ้างหรือไม่เจียวสีก็ตอบว่าหาได้มีสารเทพารักษ์ไม่มีแต่กุฏไว้ศพของเบ้งฝังอยู่ณที่นั้น
เรามากล่าวกันสักนิดหนึ่งตอนที่ฮกหลงมหาอุปราชแห่งเสฉวนสิ้นชีวิตนั้นเรื่องของการศพของฮกหลงคงเบ้งก็ไม่ได้ยอมให้ฝังอย่างสงบเยี่ยงศพผู้อื่นผู้ใดณที่อันสมควรแต่ประการใดอย่างไรคงเบ้งสั่งให้เอาศพของตนมาฝังไว้ณที่เขาเต็งกุลสารนี้ก็ด้วยเพื่อการที่จะพิทักษ์แคว้นเสฉวนให้รอดปลอดภัยจากศัตรูนั่นเองแต่ความคิดของฮกหลงที่กระทำไว้ก่อนตายนะจะสำเร็จสมดังที่ตนคิดล่ะหรือเป็นอันว่าจงโฮยเนี่ยครั้นรู้ว่านี่เองด้วยเหตุนี้เองคงเบ้งแกล้งมาหลอกหลอนจงโฮยครั้นรู้อย่างนี้ก็ในเมื่อเจียวสีบอกไม่มีสารเทพรักษ์อะไรมีแต่ที่ฝังศพคงเบ้งนะครั้นเวลาเช้าจงโฮยก็ให้เครื่องเส้นไปคำนับศพคงเบ้งแล้วกลับมานี่จะว่าจงโฮยกระทำถูกกระทำผิดอย่างไรก็ไปคำนับศพคงเบ้งกลับมาเวลาค่ำจงโฮยก็นอนหลับไปฝันว่าเห็นคนหนึ่งเดินเข้ามารูปร่างสูงใหญ่หน้าขาวดังสีหยกมือหนึ่งถือพัดแต่งตัวทำเพศเป็นอาจารย์เดินเข้ามาใกล้นี่ลักษณะนี้จงโฮยก็ลุกขึ้นคำนับแล้วก็ถามว่าท่านนี้ชื่ออะไรท่านมาหาข้าพเจ้าประสงค์อะไรคนผู้นั้นไม่บอกชื่อแต่กลับพูดว่าเรามาพบท่านวันนี้เพราะจะบอกให้รู้ว่าพระเจ้าเล่าเซียนแห่งเสฉวนสิ้นบุญแล้วถ้าท่านได้เมืองเสฉวนจงเอ็นดูเถิดอย่าฆ่าอาณาประชาราษฎรเลยคนผู้นี้พูดอย่างนี้จงโฮยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็รู้ทันทีที่ว่าผู้นั้นคือฮกหลงคงเบ้งจูกัดเหลียงมหาอุปราชแห่งเสฉวนผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองได้มาเยี่ยมตนและด้วยความกรุณาในใจที่มีอยู่เป็นที่ยิ่งถึงแม้จะตายแล้วก็ยังเป็นห่วงใยแก่อาณาประชาราษฎรทั้งปวงสู้มากล่าวขอไว้ชนิจงโฮยก็ประกาศแก่ฐานทั้งปวงเลยทีเดียวว่าครั้งนี้ตัวเราตีเมืองเสฉวนได้แล้วอย่าให้ทหารผู้ใดฆ่าฟันชาวเมืองถ้าผู้ใดไม่ฟังเราจะประหารชีวิตผู้นั้นเสียนี่จงโฮยประกาศให้เช่นนี้เลยและมั่นใจว่าตนจะต้องตีเสฉวนได้สำเร็จแน่นอนแล้วก็เอาธงขาวมาเขียนเป็นอักษรความว่าเราผู้จะบำรุงราษฎรทั้งปวงให้เป็นสุขนี่ใจความเขียนใส่ธงขึ้นไว้อย่างนี้แล้วไปปักไว้หน้าค่ายฝ่ายชาวเมืองฮันตงนี่เมืองสำคัญนะเมืองกกเสียเมืองฮันเสียครั้นรวดจงโฮยมาครั้งนี้เนี่ยได้ประกาศเจตจำนงมุ่งหมายว่าเพื่อบำรุงราษฎรให้เป็นสุขเช่นนี้ไม่ใช่จะมาระรานรุกราฆ่าฟันกันให้หมดสิ้นไปเมื่อไรต่างคนต่างก็ยินดีชวนกันมาเข้าด้วยจงโฮย
เป็นอันมากก่อนที่เราจะเดินความกันต่อไปแต่ผมขอนิดเดียวที่จงโหยฝันเห็นคนหนึ่งเดินเข้ามารูปร่างนั้นสูงใหญ่นี่แหละครับลักษณะที่แท้ของขงเบ้งผมเคยหยิบตอนนี้ขึ้นมาท่านดูเป็นหลายครั้งแล้วลักษณะขงเบ้งเป็นเช่นนั้นนะครับไม่ใช่รูปร่างเล็กนี่เป็นการยืนยันในประการหนึ่งว่าฮกหลงไม่ใช่จะเก่งกาจแต่สติปัญญาอย่างเดียวเพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ปรับฝีมือเพลงทวนหรือเพลงอาวุธต่อสู้กับใครเท่านั้นแต่ก็เคยพาซูมาอี้ออกมารบกันซูมาอี้ก็ไม่กล้าออกมาประมือด้วยเป็นอันนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้เห็นถึงรูปร่างลักษณะของขงเบ้งผ่านไปทีนี้เรามาดำเนินความกันต่อไปละเกียงอุยแม่ทัพใหญ่แห่งเสฉวนซึ่งตั้งอยู่ที่ค่ายหลงเสครั้นรู้ว่ากองทัพเมืองวีก๊กใกล้เข้ามาแล้วก็เขียนหนังสือให้ทหารรีบให้แก่เตียวเอ็กและเลียวหัวสองฐานเก่าเนี่ยว่าครั้งนี้ข้าศึกยกมาประชิดเราแล้วให้ท่านทั้งสองนายเร่งยกมาช่วยเป็นการเร็วแล้วเกียงอุยก็ตราเตรียมฐานยกออกไปต่อสู้ด้วยข้าศึกฝ่ายอองกินครั้นเห็นเกียงอุยยกกองทัพออกมาอองกินก็ขับม้าขึ้นไปหน้าทหารแล้วก็ร้องว่ากับเกียงอุยว่าทหารพวกเรายกกองทัพมาครั้งนี้นะ20 ทางจำนวนทั้งสิ้นประมาณ100,000ซึ่งเมืองเสฉวนนั้นเราก็ตีได้แล้วมีอองกินว่าอย่างนี้เลยท่านจงเร่งมานบนอบต่อเราเถิดซึ่งจะมาตั้งรบอยู่ชนี้เห็นหาบางควรไม่เกียงอุยได้ยินนั้นก็โกรธนักขับม้าเข้าสู้ได้อองกินสู้ก็ได้ประมาณ9 เพลง10 เพลงอองกินสู้เกียงอุยไม่ได้หรอกอองกินก็ถอยเกียงอุยเห็นมันก็ให้ฐานไร่ติดตามไประยะทางประมาณ100 เส้นอองกินก็หลบเข้าไปที่ข้างทางตันหองซุ่มฐานอยู่ก็มาสกัดหน้าเกียงอุยไว้เกียงอุยก็ร้องไปว่าทหารฝีมือเช่นมึงนี้จะมาสู้กูที่ไหนได้ว่าแล้วเกียงอุยก็ขับฐานเข้าต่อรบด้วยตันหองตัวเกียงอุยเองไม่เข้าประทะเพลงวุ้กับตันหองสู้ได้ประมาณ10 เพลงตันหองก็สู้เกียงอุยมิได้ก็ถอยหนีไปประมาณ100 เส้นเกียงอุยได้ทีไล่ติดตามไปจนถึงกองทัพเต็งงายเห็นดังนั้นก็ออกต่อรบด้วยเกียงอุยเต็งงายเองสู้กับเกียงอุยได้15 เพลงก็ไม่แพ้ไม่ชนะแก่กันเกียงอุยนี้มีฝีมือยอดเยี่ยมผู้หนึ่งทีเดียวล่ะข้างฝ่ายอองกินตันหองซึ่งหลบหนีอยู่ริมทางสองข้างน่ะครั้นเห็นเกียงอุยนำทัพพุ่งตะลุยเข้าไปสู่เต็งงายแล้วนี่กำลังต่อสู้กับเต็งงายอยู่คือทัพวีก๊กที่ส่งมาเนี่ย2 แม่ทัพใหญ่ด้วยกันนะครับจงโฮยนี่เข้าไปทางนึงไปทางแฮเบงกวนนู่นเขาเต็งกุนสางนู่นส่วนว่าเต็งงายอยู่ทางด้านนี้ด้านเขากิสานอยู่กันคนละยุทธภูมิเกียงอุยสู้กับเต็งงายอยู่2 ทหารของเต็งงายคืออองกินตันหองนั้นก็ให้ทหารโห่ร้องตั้งล้อมเกียงอุยเข้าไว้รบพุ่งเป็นสามารถทีเดียวเกียงอุยตกอยู่ในวงล้อมเหลือกำลังต้านทานแล้วก็พาฐานรบฝ่าหนีไปค่ายหนีกลับค่ายได้เกียงอุยพาไพร่พลตีแหวกวงล้อมกลับมายังค่ายได้เข้าค่ายได้แล้วก็ตั้งมั่นไว้ในค่ายมิได้ออกต่อสู้หวังจะคอยกองทัพข้างหลังที่จะยกมาช่วยส
มาชัยก็เอาข่าวมาแจ้งแกเกียงอุยแล้วว่าบัดนี้จงโฮยแม่ทัพอุยก๊กอีกผู้หนึ่งยกกองทัพไปทางโน้นเข้าตีทางด่านแฮเบ้งกวนฆ่าหูเหยียมตายแล้วเกียวสีตัวนายรองของด่านแฮเบ้งกวนก็ยอมสมัครเข้าด้วยกับจงโฮยแล้วยกด่านแฮเบ้งกวนให้แก่จงโฮยซึ่งเมืองก๊กเสียเมืองฮันเสียเมื่อรู้ว่าด่านแฮเบ้งกวนนี่เสียแก่ข้าศึกเสียแล้วสองเมืองน้อยนั่นก็ชวนกันไปเข้าแก่ข้าศึกสิ้นและบัดนี้จงโฮยได้เมืองฮันตงด้วยแล้วนี่รายงานอย่างนี้สิฮันตงนี่เมืองสำคัญเป็นเมืองทหารอันสำคัญของเสฉวนเกียงอุยได้ฟังรายงานเช่นนั้นเสียน้ำใจยิ่งนักจะตั้งอยู่ณที่นั้นก็มิได้แล้วครั้นเวลาค่ำเกียงอุยก็เลิกทัพจะหนีกลับไปเมืองเสฉวน